วัสดีค่ะพบกับชาแนลอิสระนะคะชาแนลที่จะพาทุกคนไปใช้ชีวิตอิสระผ่านแอคทิวิตี้ต่างๆแล้วก็วันนี้เป็นทริปที่รอคอยสำหรับปีนี้มากเลยนะคะเป็นทริปที่แบบใหญ่มากวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาที่สวนค่ะเรามาดูกันค่ะว่าเดย์แรกเราจะไปไหนกันดีถึงสนามบินสุราษฎร์นะคะแล้วก็จะมาต่อรถนะคะเพื่อไปที่ท่าเรือกันการเดินทางก็จะใช้ระยะเวลาสักพักใหญ่เลยนะคะกว่าจะถึงสถานที่ท่องเที่ยวยังไงวันนี้เดย์แรกนะคะแล้วก็เตรียมพลังกันมาเพื่อที่จะไปสนุกกับทริปนี้ที่เราคอยกันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ท่าเรือสีชานเฟอร์รี่นะคะหลังจากทานข้าวเสร็จเราก็กำลังจะลงเรือไปที่โอ้โหเสียงดังมากไปที่เกาะสมุยกันนะคะตอนนี้ก็ถึงเกาะสมุยแล้วนะคะแล้วก็การเที่ยวที่ดีใหม่บ้านมาสายตกค่ะไปเกาะสีชังไปพร้อมสายฝนเย็นหมวกกันเที่ยวกับผู้ไปเกาะสีชังพี่ดบตอนนี้ลงแบบทุลักทุเลมากโอ้ยฝนหยุดได้ไหมเนี่ยไม่อยากเที่ยวทะเลสภาพแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวแพลนวันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนนะคะด้วยบรรยากาศต่างๆค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่น้ำตกหน้าเมืองนะคะทางก็คือแบบว่าชุบทางก็คือตรงนี้ต้องระวังดีมากค่ะน้ำตกสวยมากแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าฝนตกน้ำมันก็เลยเปลี่ยนเป็นสีนี้นะคะทุกคนนำทาง เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด แต่ว่าจมน้ำมาได้เราก็จะมาถ่ายรูปแบบบรรยากาศกันตรงนี้นะจ๊ะที่น้ำตกหน้าเมืองกันนะคะแต่พี่เปิ้ลก็หาที่มันสวยจริงเลยคือทำแบบว่าทุรักทุเลเจ็บทีนมากแต่น้ำแบบเย็นมากเย็นสบายมันคุ้มนะคะที่เราแบบเดินทางแบบทุลักทุเลข้ามกันมาว่าได้รับแบบพลังแห่งธรรมชาติบรรยากาศดีมากค่ะอยากให้มาสัมผัสดูอยากเก็บภาพด้วยจะได้ดูที่แบบว่าฝนตกแล้วก็มาอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งก็คือหินตาหินยายนะคะจะไปถ่ายรูปวิวกัน น
ชุดกันกันละที เข้าตีมแล้ว มีการเปลี่ยนสถานที่ก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนพ็อปกันนะคะได้อันนี้ยายอันนี้เรียวมากค่ะ อันนี้เรียวมากค่ะทุกคน อันนี้หัวหน้ากลุ่มนะคะนี่ หัวหน้ากลุ่มนั่งทำอะไรคะ อันนี้หัวหน้ากลุ่มนะคะ พี่ผมอย่าเพิ่งทำว่าสิโอ้ยวิวดีมาก ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เราแวะมาที่จุดชมวิวที่เกาะสมุยนะคะ เดินลงบันไดกันไป นี่ต้องไปถ่ายรูปตรงนั้น ตรงนู้นสวยมาก เดินขึ้นเดินลงก็เหนื่อยอยู่อุ้ยก็อยากลงอยู่ ไหนๆก็มาแล้ว แต่หนูว่าหนูอีกนิดนึงหนูว่าจะถึงแล้วขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปใหม่ ลงไปก่อนแป๊บนึงถึงแล้ว มันถึงแล้วไง ตอนนี้เรากำลังจะไปที่เดอะลูฟสมุยนะคะ ก็จะมีรถมารับ สมาชิก ก็มาถึงที่เดอะลูฟสมุยแล้วนะคะ ค่ะคุณบุ๋มค่ะ วิวสวยมาก เดินนั่งไปจ้าคุณลูกค้าสามารถเดินถ่ายรูปได้ที่โซนนี้นะคะ เขาให้ถอดรองเท้าป่ะโอเค คงกินเยอะไม่ได้อะเดี๋ยวตอนลงเดี๋ยววูบ ออกมา น้ำก่อนเลยค่ะเกรงหน้าท้องหมดแล้วค่ะพี่ตู้หนูมี2หัวป่ะผลไม้ค่ะก็จะเป็นอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะเดี๋ยวสั่งเมนูก่อนแล้วเรามาดูหน้าตาจริงๆนะคะว่าจะน่าทานหรือเปล่า เหมือนกันค่ะนี่ครับผมจะแถมออนซ่อมครับผม ข้าวนะคะมือนี้ เป็นที่ระลึกพูดแล้วนะ เป็นที่ระลึกเป็นที่ระลึก ระทึกอยู่เดี๋ยวลงนี่น่าจะระทึกกว่าเดิมนิดนึง เดี๋ยวตอนขาลงเดี๋ยวผมบอกได้เลยนะใส่เกียร์ว่างลงได้เลย นี่อันนี้ส้มตำทอดนะคะ น่ากินมากเราจะเป็นคนราดเอง ราดเลย ราดใส่เจ้าของบันนี้เฮาไปแล้วเราก็ไปย่อยกันค่ะ
10 นาทีเนี่ย แล้วเราก็จะไปย่อยนั่งรถลงเขากัน ลงเขาลงเกาะขาลงก็คือสู้ชีวิตมากนะ Good Morning Day ที่ 2 นะคะสำหรับวันนี้ก็จะไปท่องเที่ยวกันอีก ก็เดี๋ยวจะเริ่มกินเบรกฟาสต์แล้วเราก็จะไปต่อทริปวันนี้กันนะคะ ที่วันนี้ก็ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่ ก็จะแบบไปดำน้ำโน่นนี่นั่น แล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็นจะไปฟูลมูนปาร์ตี้กันส่วนก็ไปกินข้าว เมื่อคืนก็คืออุบิเหตุนะคะ กระเป๋าหาย ก็เปลี่ยนจากไปเดิน walking street ก็กลายเป็นไปเดินที่ ไปสถานีตำรวจ โอ้ยฟาดเคราะห์มาก แต่ไม่เป็นไรเราต้องเที่ยวให้สุดค่ะ ช่างมัน เงินค่อยกลับไปหาเอาใหม่ เดี๋ยวต้องยืน ที่พักก็คือโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รีวิวโดยรวมก็อยู่ได้ พักได้ ถือว่าสะดวกสบายอยู่ ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่ที่ท่าเรือ น่าจะชื่อนี้แหละนะมิสเตอร์ครูวันนี้ทริปเราก็จะเป็นแอคทิวิตี้ทางน้ำนะคะ ก็คือจะไปดำน้ำดูปะการังกันนะคะ ชิคๆหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้น่าจะแบบเอ็กซ์ตรีมอยู่นิดนึงนะคะ ก็ที่เกาะเต่านะคะ แล้วก็เกาะนางยวนกันนะคะ แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ก็คือแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝน เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นะคะ เราจะไม่โดนเทเพราะฝนนะคะเพราะว่าก็อยากแบบจะเอนจอยกับทริปนี้ให้แบบสนุกสุดๆก็หวังว่าจะเป็นตามที่เราหวังไว้นะคะ ก็ไปกันเลยเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลท่านหนึ่ง นี่คือแบบอะไรวะไฟ เฮ้ยวันนี้ใส่ชุดขาวก็คือดีนะ มันดูแบบ together. 50, yeah, 1-5. So somebody, if you want to do swimming or snorkeling on the islands, please, your life vest, your snorkeling gear, bring it with you. And then you are all belonging, bring it with you, yes? Because, and then Kodaya Island, private islands, everybody, we're not allowed to bring any plastic bottle water, we're not allowed to bring on the island, yes? So if you have any plastic bottle water, take out and leave on the boat, and then any drone, so we're not allowed to bring on the island, because Kodaya Island, private island. So we're going together, yes? I mean, more information when you get there. So we stay here 1.5 hours, so we leave from here around 12 o'clock. Everybody see us? Thank you. ถึงแล้วบรรยากาศดีมากค่ะกำลังเดินทางไปชมวิวนะคะบนเกาะนางยวนกัน หัวหน้าแก๊งเป็นยังไงบ้างคะนุกนิกรองเท้าใช่ไหมเป็นที่รองเท้าป่ะสู้ๆค่ะทุกคน keep going โอ้ คีบไลค์กันเลยไหม นี่นะคะ
ถึงแล้วนะคะ วิวเกาะนางยวนค่ะ เรามาถึงจุดสูงสุดแล้วค่ะ จุดสุดยอด มาถึงเกาะเต่าแล้วก็จะมาพักรับประทานอาหารกันก่อนนะคะคลิปนี้จะดีมากเลยถ้าฝนไม่ตก ตอนนี้ก็กินอาหารเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปดำน้ำดูปะการังไม่รู้ มีอุบิเหตุนิดนึงนะคะต้องช่วยกันขนนะโอ้ไปเล่นคลื่นไปพี่โดมไปมาตลกอ่ะ ไปตรงนู้นเหรอ เน็ตไอดอลท่านหนึ่งกับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งครับ โอ้มีแต่คำเนี้ยแหละทั้งคลิป วันนี้ก็ไม่เหนื่อยมากนะครับคือวันนี้แบบบรรยากาศสบายๆชิล ไม่ได้ติดหมายให้รอแล้วผมจะดำลงไปดูได้นะครับทำไปเลยครับ นายอยู่ Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this. มีสภาพแบบว่าเงามาก รู้จักคำว่าเงาไหมคะ คือหลับตลอดทาง ๆหัวนี่จะไปโดนลูกนี้นี่บอกไม่เป็นไรค่ะ นี่ เล่นกันไหม เล่นน้ำเหรอ เรามาเล่นน้ำกัน ข้างหน้าแป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยไปอาบน้ ชุดว่ายน้ำตัวสีเทายังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ำ เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำที่สระกันดีกว่า มาถ่ายตรงสระดีกว่า ชุดว่ายน้ำว่ายน้ำต่างๆแล้ววันนี้เล่นน้ำเสร็จเราก็จะไปที่ฟูลมูนปาร์ตี้กันนะคะ ตี้มากเลยค่ะน้องปู ตี้มากทะเลตอนเย็นสวยมากค่ะมาถ่ายรูปกับชายหาดกรุบๆเพราะว่าต้องรีบทำเวลานะคะ เพื่อไปแต่งตัวไปทำงาน ต้องถ่ายแบบนี้ไงวะ ธรรมดาค่ะ คือมันคุ้มมากนะคะ พี่โดมเอาแบบนี้ดีกว่า น้องหญิงบอกว่าต้องแบบต้องคุกสาย ต้องคลุกทรายค่ะ ต้องมีความเป็นธรรมชาติกลมกลืนกับธรรมชาติ เราก็นั่งรถตู้นะคะมาถึงตรงท่าเรือ ก็จะไปฟูลมูนก็มาซื้อบัตรก่อนในราคา 200 บาทนะคะ ทุกคนก็แบบแต่งตัวแบบจัดเต็มมากค่ะนี่นะคะที่มาของคำว่าฟูลมูนบ้านกรมจันทร์ก็คือกรมสวยมากคือแบบแค่ขึ้นเรือมาเขาก็เปิด
ดเพลงมิวอารมณ์ก่อนไปถึงฟูมูลแล้วค่ะ ตอนนี้จากท่าเรือมาถึงงานฟูมูลปาร์ตี้ก็ใช้เวลาประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ เราก็จะมาซื้อตั๋วอีกเพื่อได้วิชแลนด์ฟูมูลปาร์ตี้นี้นะคะ ในงานก็จะมีของกินแบบแนวสตรีทฟู้ดไทยทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีเฮดไลน์ฟูมูลปาร์ตี้โอ้ยมีความนีออนฟุ้งฟิ้งหลายอย่างอ็อกเซสซอรี่ต่างๆนะคะของคอที่คล้องคอ คือเราต้องมีแบบสัญลักษณ์ไหมสำหรับเรา ปีกผีเสื้อให้โดนหน่อย ติดผีเสื้อไหมเราใส่หัวก็น่ารักไปเดินไปข้างในก่อนเดินไปข้างในก่อนเสียเงินแค่ร้านเดียวก็จะทุกร้านเลยอ่ะมีเงินอยู่300ผีเสื้อไหมเรา300ผีเสื้อก็หมดเลยนะผีเสื้อ350นี่ไงติดสติ๊กเกอร์เลยก็งานฟูมูลปาร์ตี้คืออยากมานานมากถือว่าเป็นแบ็คเก็ตลิสต์ในชีวิตเราเลยก็ว่าได้มาแล้วรู้สึกว่าแบบมันเติมความรู้สึกอะไรอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบปาร์ตี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าในงานจะเป็นยังไงบ้างเราจะมาทำการเพ้นลายกันนะคะเนื่องจากถ้าเป็นร้านก็ราคาก็จะแรงอยู่ตอนนี้มีเงินอยู่300ทำ200ก็จะเหลือ100เดียวนะคะ อันนี้คือของทุกอย่างวันที่วันที่2ก็จะทุกอย่างจะประหยัดนิดนึงนะคะ งานเป็นแบบแสงสีมากนะคะ เที่ยววันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้
ค่าที่อยู่ในตัวเหลือแค่โทรศัพท์แล้วค่ะโกโปรก็ลืมไว้ที่เกาะสมุยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันค่ะวิวหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นเรือมาแล้วนะคะบรรยากาศดีมากเขื่อนเชี่ยวหลานเราก็จะมาถ่ายวิวกันนะคะตรงหัวเรือ เป็นเรฟเฟอเรนซ์ที่ต้องถ่ายนี่เน็ตไอดอลท่านหนึ่งปิดทริปกันแล้วนะคะที่เขื่อนเชี่ยวหลาน สนุกมากๆเลยทริปนี้คุ้มสุดๆ คุ้มมาก คุ้มมาก คุ้มสุดๆ โดยเฉพาะเราเสียเงินมากกว่าคนอื่นอีก แต่ว่าเป็นอะไรที่ประทับใจมากค่ะทุกคนเขื่อนเชี่ยวหลานคือบรรยากาศตอนนี้ช่วงประมาณ5 โมงเย็นเนี่ย ก็จะแบบอารมณ์แบบเย็นเยือกๆนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับติ๊บอิสระเน็ตไอดอลท่านหนึ่งค่ะเน็ตไอดอลท่านหนึ่ง